อย่าลืมนะงานที่ฉันมอบหมายให้นะดำครับพี่เดชคงได้คำตอบวันนี้เลยครับดีจะได้จบไปเรื่องอะไรเหรอคะคุณเดชก็เรื่องหาที่ให้หนูพิมพ์รถเขาอยู่จนกว่าจะคลอดลูกไงไม่ใช่เป็นไรฉันช่วยแกได้แล้วฉันหวังว่าแกคงจะทำตัวให้เหมาะสมกับที่จะได้เป็นพ่อคนครับนี่ตกลงกันเป็นสะใภ้อย่างถูกต้องแล้วเหรอคะเด็ก2 คนก็แค่สนุกกันไม่ได้จริงจังอะไรเลยคุณกำลังทำให้คุณชายตกนรกทั้งเป็นนะคะชุดาไม่ใช่เรื่องของเธอ คุณดำคะคงจะไม่เข้าใจเรื่องนี้หรอกทำตัวเหมือนพาเข้าไปทุกทีแล้วคงจะไม่เข้าใจคำว่าสนุกหรอกมั้งคะสนุกเหรอเขาอยากสนุกไม่รู้จักป้องกันต้องมารับกรรมแบบนี้ไงทำไมวะมันทนรับฟังความจริงไม่ได้ยังไงวะไอ้ชัยคุณดำคุณจะเข้าที่ทำงานหรือว่าไปหาบ้านให้ยายพิมพ์รถอยู่คะนี่มันเรื่องของคนในครอบครัวพงสุภาพแล้วชูไม่ใช่คนในครอบครัวหรือไงชูเป็นเมียคุณเดชนะคะเธอใช้นามสกุลพงสุภาพหรือเปล่าพี่เดชจดทะเบียนกับเธอหรือเปล่าถ้าไม่ก็แสดงว่าไม่ใช่